สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้ค่ะแนนจะพามาทำเมนูแคบหมูค่ะปกติทั่วไปแล้วเราก็จะไปซื้อตามร้านต่างๆนะคะแต่ว่าวันนี้เราอยากรู้ว่ากรรมวิธีมันมีการทำยังไงมันจะยากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมและวิธีการทำยังไงบ้างค่ะส่วนผสมของเมนูแคบหมูนะคะก็จะมีหนังหมูค่ะเกลือป่นค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเราเริ่มขั้นตอนแรกของการทำเมนูแคบหมูกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากเอาหนังหมูนะคะมาล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะเสร็จแล้วมันจะยังมีตัวขนของหมูนะคะแล้วก็เอามีดค่ะเลาะออกปาดออกพอสะอาดดีแล้วค่ะก็มาหั่นเป็นเส้นเลยในส่วนที่เป็นอย่างนี้นะคะก็ไม่เป็นไรก็ทานได้เหมือนกันสำหรับขนาดนะคะก็เอาแล้วแต่ชอบเลยหั่นเป็นเส้นแบบนี้ค่ะหั่นไปเรื่อยๆนะคะจนหมดแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะหลังจากเอาตัวขนหมูนะคะแล้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหมักกับเกลือกันค่ะก็หยอกเกลือลงไปเลยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งเอาไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเราก็จะมาเริ่มทอดแคบหมูกันเลยนะคะเราจะเริ่มจากการเอาหนังหมูนะคะลงไปต้มในน้ำมันค่ะใช้ไฟเบาๆเลยค่ะเพื่อที่จะค่อยๆให้มันสุกนะคะแล้วก็ไล่ความชื้นข้างในเราก็จะรอไปเรื่อยๆให้หนังหมูสุกนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะตอนนี้นะคะแคบหมูของเราก็ออกมาหน้าตาสวยแล้วเราก็จะปิดไฟค่ะแล้วก็พักเขาเอาไว้ในน้ำมันแบบนี้นะคะให้เย็นเลยประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะเสร็จแล้วเราก็จะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่เราแช่ตัวแคบหมูนะคะไว้ในน้ำมันจนเย็นแล้วนะคะก็ตักขึ้นเอาไว้ค่ะขั้นตอนต่อมาก็คือตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปทอดอีกครั้งค่ะขั้นตอนนี้จะใช้เวลาไม่นานนะคะมันก็จะฟูขึ้นมาอีกค่ะมันก็จะฟูแบบนี้เปลี่ยนสีพอได้สีประมาณนี้ค่ะไม่ต้องเหลืองมากเพราะเดี๋ยวพอเราเอาขึ้นมันจะสุกต่ออีกหน่อยก็ตักขึ้นได้เลยค่ะพอตักขึ้นเสด็จน้ำมันไว้แล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแคบหมูค่ะก็สามารถทานคู่กับน้ำพริกหนุ่มแบบนี้ได้นะคะ
กรรมวิธีไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับสูตรและวิธีการทำค่ะสามารถติดตามชมในทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ